หนึ่งในนาฬิกาคอลเลกชันของเจมส์คาเมรอนสวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนผมเป็นนักออกแบบและเป็นนักสะสมนะครับมาทำความรู้จักกับนาฬิกาดำน้ำอีกเรือนหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมีความสำคัญกับในเรื่องของการออกแบบการใช้งานแล้วก็เป็นระดับการใช้งานที่มืออาชีพมากๆเลยเขาใช้กันอย่าให้ close up นิดหนึ่งนะครับก็คือเป็น116600จำง่ายมากเลยนี่คือสแตมป์เขียวนะครับเหรียญเขียวนั่นเองนะครับเหรียญเขียวอันนี้คือให้ความสำคัญมันเป็นการสื่อสารกับดีลเลอร์ว่าอันเนี้ยผมซื้อนาฬิกาเรือนนี้มาเนี่ยประกัน5ปีถ้าสีแดงก็จะประกัน3ปีนะครับเราได้เริ่มมีนาฬิกาที่เกี่ยวกับทางน้ำก็คือนาฬิกากันน้ำเป็นโรเล็กดำน้ำได้100เมตรในปี1954นะเขาเริ่มที่จะพัฒนานั้น100เมตรเนี่ยก็ลองนึกว่าเราดำน้ำลงไปเนี่ย100เมตรก็มีความลึกที่ประมาณนึงเลยนะฮะคนธรรมดาลงไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาได้ถูกผลิตออกมาเพื่อควบคู่กับการใช้งานของนักดำน้ำมืออาชีพนะครับในยุคก่อนเนี่ยประวัติศาสตร์ของ Rolex เนี่ยได้ร่วมมือกับบริษัทของเรียกว่าเป็นหน่วยองค์กรการดำน้ำลึกนะฮะเกี่ยวกับการทางน้ำนะฮะเป็นชื่อว่า COMEX นะฮะ COMEX เนี่ยเข้ามาร่วมกับบริษัทRolex SA นะฮะคือจะบอกว่าในจุดเริ่มต้นเนี่ย1953เนี่ยดำน้ำ100เมตรซีเดไวเลอร์เนี่ยจะมีวาล์วฮีเลียมที่อยู่ด้านข้างนี่ฮะเนื่องจากนาฬิกาเรือนนี้ฮะมันเป็นนาฬิกาในปี2015ใช่ไหมฮะก็คือนาฬิกายุคปัจจุบันเลยแต่เราย้อนไปในยุคอดีตเนี่ยนาฬิกาในยุคอดีตเนี่ยสำหรับซีเดไวเลอร์นะฮะคือมันดำน้ำได้ประมาณ600เมตรนะครับ600เมตรเนี่ยมันก็จะหนาไม่เท่ากับตัวนี้หรอกนะครับมันก็จะมีความบางที่มากกว่าใส่เข้าไปให้ดูด้วยกันทั้งคู่เลยลองดูที่กระจกนะครับมันจะไม่มีไซคอบสำหรับตัวที่เป็นสายเหล็กนะสำหรับบนข้อมือของผมที่เป็นสายหนังอ่ะมันมีไซคอบก็คือตัวขยายวันที่นะฮะอันเนี้ยเราทำความรู้จักกับนาฬิกา2เรือนนี้แบบง่ายๆเลยแบ่งแยกกันแค่เนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นกระจกไม่มีตัวขยายเลนวันที่เราเดาได้2อย่างว่ามันคือ Submariner No Date ก็คือไม่มีเลนขยายวันที่แน่นอนกับ Cedeweiler นั่นเองแต่ Submariner No Date ตัวเรือนก็จะหนาเท่ากับนาฬิกาของผมแบบนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่ามันมีวาล์วฮีเลียมนั่นแหละ Cedeweiler เนี่ยเราทำความรู้จักกับนาฬิกาง่ายๆแค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าคุณสมบัติของนาฬิกา116600เรือนนี้มันคือนาฬิกาตั้งแต่ในปี2014มีการเริ่มผลิตใหม่นะครับจะบอกว่านาฬิกา Rolex Cedeweiler เนี่ยหยุดผลิตไปตั้งแต่ปี2008นะครับต่อจากนั้นเนี่ยเขาก็จะผลิตนาฬิกาที่ดำน้ำลึกมากเลยมีตัวเรือนที่ใหญ่มากขนาด44มิลนะครับอันนั้นคือรุ่น Deep Sea นะครับผลิตถึง6ปีสำหรับในนาฬิกา Cedeweiler เรือนนี้ผมจะบอกจุดเด่นคุณลักษณะของเขาให้ดูนะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาในยุคใหม่ก็จะเป็นขอบเซรามิกนะครับแล้วก็ซอยหลักวินาทีนะครับในการจับเวลาใต้น้ำนั่นเองนะครับอันนี้สำคัญมันก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาได้ฝั่งเดียวนะครับมันไม่สามารถหมุนคืนได้นะครับส่วนตัวเรือนของเขาเนี่ยด้านข้างก็จะมีความหนามากกว่า Submariner นะครับแสดงว่ามันมีความทนทานต่อแรงกดของน้ำมากกว่าเนื่องจากว่ามันต้องใส่อุปกรณ์คือวาล์วฮีเลียมเข้าไปนะครับสำหรับภายน้ำในรุ่นนี้นะครับเขาก็ใช้ภายน้ำที่เป็นโคมไลท์นะครับมันมีความสว่างมันให้แสงที่เป็นสีฟ้านะฮะมันสามารถเรืองแสงได้ในระยะที่อับแสงนั่นเองนะครับเรืองแสงด้วยตัวของมันเองได้ถึง8ชั่วโมงอันเนี้ยคือเจ๋งมากสำหรับโคมไลท์นะฮะมีอยู่ในCedeweilerนะฮะ
แล้วก็สายของนาฬิกาเรือนนี้นะครับพัฒนามาแบบไกลมากนะครับผมจะให้ดูว่าบานพับของเขาเนี่ยก็เป็นตัวยาวเป็นคุณสมบัติของนาฬิกาดำน้ำอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูความพิเศษของเขาตรงนี้นี่ตะแคงข้างให้ดูนะนี่ตัวนี้ฮะเวลาเรากดปลดล็อกเนี่ยเราสามารถสไลด์เข้าออกได้ง่ายแต่ว่ามันมีความพิเศษที่ตรงนี้ครับมันสามารถปลดล็อกแล้วก็ยืดออกมาเป็นบานพับ3ชิ้นนะ1 2 3ได้อันนี้สำหรับใช้ในเชิงอาชีพจริงๆนะครับรัดนอกชุดอุปกรณ์ดำน้ำประมาณแบบนั้นแล้วเวลาเก็บก็ง่ายแบบนี้เองนะครับผมก็สไลด์เข้าไปปึ๊กจบ1สำหรับบานพับตัวนี้จะไม่ได้อยู่ในรุ่น Submariner 300 เมตรนะจะอยู่ในรุ่น 1,220 เมตรคือ Cinderella เท่านั้นนะครับสำหรับนาฬิกา Cinderella เรือนนี้นะครับผมย้ำรหัสอีกทีหนึ่งคือ116600เนี่ยจะบอกว่าในกลไกการตลาดเนี่ย Submariner 10 เรือนจะมี Cinderella 1 เรือนก็คือ1:10นั่นเองประมาณนี้นะฮะที่ผมคร่าวๆไว้Cinderella เนี่ยเราหาได้ยากในท้องตลาดเพราะว่ามันมีน้อยนะครับทีนี้เราจะเข้าใจมันแล้วว่าในกลไกการตลาดเนี่ยคนที่เลือกใส่ Cinderella เนี่ยก็คือคนที่รู้คุณลักษณะคุณสมบัติของ Rolex จริงๆนะครับเขาถึงตามหาอันนี้นะครับมันก็จะมีราคาที่แพงขึ้นนะครับสำหรับเรื่องราคาเราลองมาดูกันว่านาฬิกา Cinderella เนี่ยราคามันมีค่าตัวที่เท่าไหร่ใช่ไหมผมย้อนไปที่นาฬิกาที่ผมใส่ก่อนอันนี้คือ Submariner 300 เมตรนะเป็นรุ่นขอบฟิล์มใช่ไหมในเริ่มต้นจุดเริ่มต้นเอาเป็นว่าประมาณปี 2005นะราคาอยู่ประมาณ 185,000 นะครับปัจจุบันเนี่ย Rolex Submariner Date นะที่เป็นขอบเซรามิกเนี่ยราคาอยู่ 300,000 ต้นๆนะครับสำหรับ Cinderella เนี่ยอยู่ประมาณ 400,000 ต้นๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าราคาตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันแน่นอนแหละมันต้องมีราคาที่สูงขึ้นสำหรับราคาที่ผมพูดเนี่ยเป็นราคา Retail Price คือหน้าช็อปนะครับสำหรับนาฬิกา Cinderella นะครับก็เป็นนาฬิกาที่เหมาะกับบุคลิกของผู้ชายนะในอดีตเนี่ยอาจจะเหมาะกับทหารใช่ไหมที่เป็นนักประดาน้ำในเชิงแบบการรบปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยมีสงครามแล้วก็ผมก็คือคนหนึ่งใช่ไหมที่เป็นผู้ชายที่แบบต้องการนาฬิกาที่มีความพิเศษสะเทินน้ำสะเทินบกมันลุยได้มากๆเลยในทุกที่อะไรเงี้ยเราลองมองที่คนดังคนที่มีความสามารถนะผมก็มักจะเห็นว่าเขาจะมีโรเล็กเอาไว้ใช้งานแบบใช้ในระหว่างการทำงานสักเรือนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าในการสักเรือนหนึ่งที่เราใช้มันได้แบบในทุกๆโอกาสอะโรเล็กซิเดอร์ไวเลอร์เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งนะที่ผมเห็นว่ามันให้ตอบสนองได้ดีที่สุดเลยทั้งในเรื่องของกลไกของเขาที่กันกระเทือนนะในรุ่นใหม่จะเป็นแบบนั้นนะนาฬิกา Rolex Sport เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันใส่เข้ามาอยู่ในชุดแบบ dress casual แล้วก็ได้ถึงสปอร์ตด้วยนะฮะปัจจุบันเนี่ยมันถูกแปลเปลี่ยนวิธีการคิดวิธีการสวมใส่ให้มันได้ง่ายขึ้นก็เป็นประโยชน์มากเลยสำหรับนาฬิกา1 เรือนเวลาผมมองนาฬิกาดำน้ำสักเรือนหนึ่งเนี่ยผมก็นึกถึงเจมส์คาเมรอนนะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่สร้างสรรค์ผลงานให้กับโลกเลยใช่ไหมก็เป็นคนที่สร้างหนังเรื่องไททานิคที่จะทำในสิ่งหนึ่งให้มันสำเร็จแบบตามความตั้งใจแต่แน่นอนแหละผมคิดว่านาฬิกาน่ะมันอยู่ติดกับแขนเขาไงผมก็เห็นว่าเขาสวมนาฬิกาโรเล็กรุ่นดำน้ำใช่ไหมมันเป็นอันนึงที่คิดว่ามันอาจจะเป็นความตั้งใจในการแบบสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์มีเครื่องมือมีความเท่งตรงนาฬิกาเรือนนี้เป็นแบบนั้นเลยนะครับสำหรับผมนะคิดว่าเจมส์คาเมรอนเนี่ยก็เลือกนาฬิกาสักเรือนหนึ่งมันต้องดีที่สุดที่จะตอบสนองเขาได้ก็อันเนี้ยคิดว่าตอบสนองสำหรับคนที่ต้องการนะครับก็ลองเทียบดูว่านาฬิกาเรือนนี้จะคุ้มค่ากับคนที่สวมใส่ไหมเพราะอะไรเจมส์คาเมรอนผู้กำกับ
ผู้สร้างผลงานในระดับโลกถึงเลือกนาฬิกาโรเล็กดำน้ำสำหรับในคลิปหน้าผมอยากจะพูดถึงนาฬิกาในรุ่นต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดซับสไครต์นะครับติดตามผมสัญญาว่าผมจะมาพูดถึงนาฬิกาสปอร์ตรุ่นหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากๆเลยก็คือ Rolex GMT นั่นเองนะครับตัวนี้นี่ตัวเดียวไม่ใช่นะครับมันจะมาแบบเป็นเซตเลยผมก็จะพูดเปรียบเทียบว่า Rolex Pepsi Rolex Coke นะครับ Batman ทำไมคนถึงนิยมแล้วพบกันในตอนต่อไป